ปืนคอเนี่ยยังเก่งซ้ายสุดขวาสุดแค่นี้เองนะอันนี้คือแค่นี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะไอ้ลูกที่อยู่ข้างในมันจะอยู่ไม่ครบรอบนะครับมันจะมีจุดแบบเดสสปอตของมันอยู่ที่บอกว่าไอ้ตรงเนี้ยยังไงซะมันก็จะไม่เคยได้รับลูกเลยแล้วตรงนั้นมันจะสึกหรอมันจะเป็นสนิมนะครับพอมันเป็นสนิมเสร็จปุ๊บเนี่ยนะมันจะเริ่มคลอนแล้วพอมันคลอนแล้วมันก็จะบาดเข้าไปเรื่อยๆนะครับผมก็อย่างที่เขาบอกโปรโตทีนะเปลี่ยนลูกปืนคอทุกๆ2 สัปดาห์และเป็นงานช้าอาจจะถึง4 ชั่วโมง The water, some of these marks on the front end, that's not. Second round. Oh my god. What was the last time? And now, you can go everywhere. Yeah. Hold it here. Just on the chain. I finished, but you do it here too. Now you hold it here, and you go on top of the chain. See that? Easy. Pedal. Yeah, go. Yeah. Expired. So you go to from the house. In Thailand, 4 or 5 hours. If he's outside of